รู้สึกดีใจรู้สึกใช้คำว่าตื้นตันเลยเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่เราไปเขามาช่วยเก็บแล้วก็เด็กๆไม่เคยรู้เลยว่ารองเท้าที่เขาเก็บเขาแยกไปทำไมแล้วก็วันหนึ่งขยะที่เขาเก็บเขารู้ว่ามันทำไปรองเท้าแล้วเขาก็ได้ใส่มันผมคิดว่าเด็กๆที่ได้รองเท้าแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยก็รู้สึกดีใจรู้สึกตื้นตันแล้วก็รู้สึกเห็นคุณค่าของขยะมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเขามุมมองของขยะเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหลังจากที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าขยะบางประเภทที่มันดูไม่มีค่าเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนบริเวณนั้นเรารู้สึกเฮ้ยมันมีคุณค่าทางใจอ่ะอย่างน้อยที่สุดเราช่วยในเรื่องของการลดปริมาณขยะทะเลเราเคยคิดว่ารองเท้าเนี่ยมันไม่สามารถไปทำอะไรได้อีกแล้วอ่ะแต่วันนี้เรามีทางออกให้กับรองเท้าทะเลอ่ะเพื่อที่ว่าจะเอามาทำอัพไซคลิงมันให้มันมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นแล้วถ้าวันหนึ่งขยะทะเลไม่มีแล้วเราก็จะรู้สึกว่านั่นแหละคือคำตอบที่เราต้องการเราน่าจะได้เห็นภาพของเด็กๆที่มาเก็บขยะโดยที่อาจจะไม่มีเรามาเป็นตัวขับเคลื่อนแต่ตัวน้องๆเองเนี่ยแหละที่เขาจะเป็นคนทำตรงนี้เองอะค่ะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะสนุกแล้วพอทำได้จริงเนี่ยก็สนุกจริงๆผมว่ามันเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ซะมากกว่าอย่างน้อยเราก็ทำอะไรให้กับสังคมได้บ้างครับสำหรับตัวเราเองเนี่ยเราสามารถปลูกจิตสำนึกได้เรามาเก็บขยะเราฝึกนิสัยตัวเองเราเห็นขยะปุ๊บเราเก็บอะไรก็ได้ครับที่เราทำด้วยใจแล้วก็เกิดผลประโยชน์ต่อสังคมครับก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะด้วยอะค่ะทำให้เราใช้สิ่งที่แบบไม่มีประโยชน์แล้วก็นำมาทำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็มอบให้คนอื่นได้ด้วยค่ะก็ได้ความเป็นจิตอาสาค่ะที่ได้มาเก็บขยะก็คือทำโดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่งค่ะเหมือนใจเราอยากทำเองค่ะแล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยทำด้วยใจไปด้วยใจอาสาไปด้วยใจเราไปสนุกไปเจอพบปะคนใหม่ๆถ้าเราไม่ไปเราก็รู้จักแต่คนเดิมๆถ้าเราไปปุ๊บมาเจอหน้าสน.เราก็มีคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆทุกคนมารู้จักหน้าสน.ก่อนขึ้นรถเราก็จะได้อะไรใหม่ๆไม่ได้แค่ก้มหยิบเก็บขยะใส่ถุงดำอย่างเดียวเรารู้สึกว่าเราก็คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงใช่ไหมฮะเรารู้สึกว่ารองเท้าแตะใครๆก็มีเอาไปให้อีกคู่นึงมันก็คงแบบเขาไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็มันคงไม่ใช่แค่รองเท้าแตะเนาะผมคิดว่านะเขาคงรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่แค่รองเท้าแตะมันคงเป็นสิ่งดีๆของคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่มองเห็นเขาแล้วก็คิดถึงเขาแล้วก็เอาอะไรมาแบ่งปันเป็น human interaction เป็น relationship ของชุมชนเมืองสู่ชุมชนชนบทอะไรแบบนี้ความรู้สึกมันได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างผู้ให้กับผู้รับเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดที่มันน่าเอาไปเล่นต่อเอาไปขยายต่อกิมมิคแบบนี้วันนี้เราได้เห็นปัญหาขยะที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหากเราช่วยกันคนละไม้คนละมือทิ้งให้ถูกที่ถูกทางเชื่อว่าวันหนึ่งนะคะปัญหาเหล่านี้ก็คงจะหมดไปและที่สำคัญวันนี้เรายังได้เห็นภาพของคนอีกหนึ่งกลุ่มที่พยายามนำขยะนะคะมาสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าทำเป็นรองเท้าที่สามารถใช้งานได้และก็ยังส่งต่อมอบให้กับผู้อื่นอีกด้วยนับว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะและกิจกรรมดีๆก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมว่าเรามีนัดกันในวันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคมนี้ค่ะกับงานวิ่ง
คนรันพันอาสานะคะงานวิ่งที่จะรวบรวมนักวิ่งมาทำงานจิตอาสาและจิตอาสาก็จะมาร่วมวิ่งกับเราด้วยค่ะก็สามารถเข้าไปสมัครวิ่งนะคะได้ผ่านทางเว็บไซต์ berwing.com ค่ะหรือว่าจะติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวของกิจกรรมนะคะผ่านทาง Facebook ของคนมันพันอาสาค่ะสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะเพียง600 บาทเท่านั้นและรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ6ตำบลในคุ้งบางกระเจ้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการคนมันพันอาสาแล้วก้ามปูและทีมงานทุกๆคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกลับมาเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข32แห่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบุรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับกด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบุรพาครับ